สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้ TND Channel และคลิปนี้เนี่ยผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์ให้ถึง3ไลค์นะครับสำหรับการทำคลิปต่อไปคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการสปอยยับหนังเรื่อง Take Shelter ถ้าเกิดว่าอยากจะไปดูเองก็ปิดคลิปนี้ทิ้งไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากฟังสปอยเนี่ยก็ไปลุยกันต่อได้เลยโอเคเปิดเรื่องมาเนี่ยผมขอแนะนำตัวละครแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเคอร์ติสเขาเป็นพระเอกของเรื่องและที่เขายืนอยู่ก็คือหน้าบ้านของเขาเองนะครับพระเอกของเรากำลังมองไปที่ท้องฟ้านะมันเหมือนจะมีพายุลูกใหญ่กำลังมาและไม่นานนักพายุลูกใหญ่เนี่ยมันก็เริ่มแรงขึ้นแล้วฝนก็ค่อยๆตกลงมาแต่ทว่าน้ำฝนเนี่ยที่มันหยดลงมาใส่ตัวพระเอกครับมันดันเป็นน้ำสีเหลืองๆส้มๆนะมันไม่เหมือนกับน้ำฝนแบบปกติเลยนะครับพาตัดมานะครับตอนนี้เคอร์ติสกำลังอาบน้ำและสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความฝันของพระเอกในคืนนั้นเท่านั้นพระเอกก็ลงมากินข้าวตามปกตินะครับและนี่คือเมียของเขานะเธอมีชื่อว่าสแมนธาส่วนเจ้าหนูน้อยคนนี้เนี่ยก็คือลูกสาวของพระเอกนะครับน้องมีชื่อว่าฮันน่าน้องก็ดูเหมือนเด็กทั่วๆไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นเด็กที่บกพร่องทางการได้ยินมาตั้งแต่กำเนิดหรือเอาง่ายๆก็คือหูของน้องเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับและโดยเหตุนี้เนี่ยจึงทำให้ครอบครัวของเขานั้นต้องใช้ภาษามือในการพูดคุยกับลูกสาวและพระเอกของเราเนี่ยก็พูดว่าพ่อรักลูกนะจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ต้องรีบไปทำงานนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมัวแต่นอนฝันแล้วก็สายแล้วหน้าที่การงานของเคอร์ติสก็คือหัวหน้าพนักงานขุดเจาะบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งและนี่ก็คือเพื่อนซีของพระเอกนะครับหลังจากที่เขาทำงานได้ไม่นานนะก็มีพายุโหมกระหน่ำเทลงมาจากฟากฟ้านั่นก็เลยทำให้พระเอกของเราเนี่ยต้องหยุดการทำงานไปก่อนตัดภาพกลับมาที่บ้านของพระเอกนะครับซามนธาเนี่ยก็เห็นลูกสาวของเธอกำลังนั่งมองหน้าต่างอยู่นางเอกเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปสอนภาษามือให้กับลูกสาวนะครับซึ่งมันเป็นคำว่าพายุนะกว่าที่พายุฝนมันจะหยุดเนี่ยมันก็ดึกแล้วนะครับพอพระเอกกลับบ้านมาเนี่ยลูกสาวของเขานั้นก็นอนหลับไปแล้วจากนั้นอยู่ดีๆเนี่ยภาพก็ตัดมาว่าพระเอกกำลังยืนเก็บของอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองและรอบนี้เนี่ยพายุฝนลูกใหญ่กำลังจะมาอีกแล้วเคอร์ติสก็ยืนจูงมือลูกสาวตัวเองมองเมฆฝนอยู่นะครับสักพักนึงเนี่ยหมาที่เลี้ยงเอาไว้แม่งก็กระชากเชือกที่ล่ามเอาไว้ครับจนหลุดจากนั้นหมาเนี่ยก็พุ่งมากัดแขนของเขาอย่างบ้าคลั่งนะครับและเคอร์ติสก็สะดุ้งตื่นขึ้นอย่างตกใจเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความฝันของพระเอกเท่านั้นและเขาไม่มีเวลามามัวตกใจนะครับเพราะว่าเขาต้องรีบไปทำงานต่อแต่เมื่อเคอร์ติสมาถึงที่ทำงานนะครับเขาก็ไม่ค่อยจะมีสมาธิได้ฟังหัวหน้าพูดสักเท่าไหร่นะก็เพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าความฝันเมื่อคืนครับมันเหมือนจริงมากถึงขนาดที่ว่าตอนนี้เนี่ยเคอร์ติสเขาเจ็บแขนเหมือนกับว่าโดนหมากัดจริงๆนะครับและเมื่อพระเอกของเรามาทำงานลงพื้นที่นะครับเขาก็เริ่มเห็นว่าฝูงนกเนี่ยมันบินรวมกลุ่มกันแปลกๆนะเคอร์ติสก็เลยถามกับเพื่อนเขานะครับว่านายเคยเห็นนกบินรวมกลุ่มกันแบบนั้นไหมแต่ว่าเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงนะครับเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ทำงานต่อและในคืนนี้เนี่ยพระเอกก็ฝันอีกแล้วนะครับเขากำลังขับรถมารับลูกสาวที่โรงเรียนท่ามกลางพายุฝนเนี่ยก็มีคนวิ่งตัดหน้ารถของเขาและนั่นจึงทำให้เคอร์ติสเนี่ยหักหลบนะแล้วก็มาจอดอยู่ข้างทางแล้วก็มีกลุ่มคนนะครับมาล้อมรถนะแล้วก็ทุบกระจกแล้วก็หน้าต่างนะครับจากนั้นเนี่ยก็จับตัวลูกสาวของพระเอกไปจากนั้นพระเอกก็สะดุ้งตื่นจากความฝันในสภาพที่เขาแบบว่าดูอ่อนแอแล้วก็อ่อนเพลียมากเลยนะเมียของเขาเนี่ยก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับก็เลยเข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรพระเอกของเราเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วนะครับว่าความฝันของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้นะมันอาจจะเป็นจริงก็ได้เขาก็เลยนึกถึงความฝันที่หมามันมากัดแขนนะครับเขาก็เลยเอาหมาเนี่ยไปขังไว้ในกรงนอกบ้านก่อนซึ่งปกติเนี่ยหมาของเขาก็จะสามารถเดินเล่นได้ในบ้านเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ไว้ใจมันอีกแล้วครับและเมียของเขาเนี่ยก็เริ่มสงสัยมากๆแล้วนะว่าทำไมพระเอกถึงเอาหมาไปขังไว้นอกบ้านแบบนั้นแต่ว่าเคอร์ติสเนี่ยก็ยังไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าเขาฝันอะไรและในคืนนี้เนี่ยพระเอกของเราก็ฝันหนักข้อขึ้นทุกวันนะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเคอร์ติสฝันว่ามีคนบุกมาถึงที่บ้านเลยครับพยายามจะพังบ้านเข้ามาแล้วเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็กลัวมากๆเลยนะครับถึงขั้นที่ว่าเขาเนี่ยฉี่แตกใส่ที่นอนเลยในวันนี้ครับพระเอกของเราไม่รอช้านะเขาฝันแปลกๆมาหลายคืนถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นเขาก็เลยคิดว่าครอบครัวของเขาเนี่ยกำลังจะตกอยู่ในอันตรายครับเคอร์ติสจึงเริ่มคิดที่จะทำหลุมหลบภัยขึ้นมาอีกครั้งพระเอกของเราเนี่ยก็เดินทางไปซื้ออาหารกระป๋องนะครับเตรียมพร้อมสำหรับหลบภัยไปจำนวนมากและพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็เริ่มปัดกวาดเช็ดฝุ่นหลุมหลบภัยนะครับให้มันสะอาดสะอ้านนะพวกเขาเนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ได้เคอร์ติสนั้นก็เริ่มหาวิธีที่จะทำให้หลุมหลบภัยเนี่ยมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับพระเอกของเราเนี่ยเขาก็เริ่มคิดเหมือนกันนะครับว่าตัวเขานั้นมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่านะถึงได้ฝันเยอะแยะแบบนี้พระเอกก็เลยเดินทางไปหาหมอใกล้ๆบ้านนะครับแล้วก็เล่าให้หมอฟังทั้งหมดเลยนะครับถึงอาการที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ดูเหมือนว่าหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะรู้จักครอบครัวพระเอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่ของพระเอกก็มีอาการป่วยทางจิตเหมือนกันนะครับนั่นก็เลยทำให้เคอร์ติสเนี่ยเริ่มกังวลว่าตัวเขาเองนั้นจะมีอาการป่วยทางจิตเหมือนกับแม่หรือเปล่าคุณหมอที่โรงพยาบาล
านนี้เนี่ยเขาก็ช่วยอะไรมากไม่ได้นะครับเขาก็เลยจ่ายยาระงับประสาทอ่อนๆให้พระเอกไปลองกินดูก่อนแล้วก็แนะนำพระเอกเนี่ยให้ไปเจอกับเพื่อนของเขานะที่เป็นจิตแพทย์นะครับแต่ว่าต้องเดินทางโคตรไกลเลยนะพอพระเอกของเราเลิกงานกลับบ้านมาเนี่ยซามนธาก็ได้บอกข่าวดีกับพระเอกนะครับว่าลูกของเราเนี่ยกำลังจะได้รับสิทธิ์ผ่าตัดใส่หูเทียมและการใส่หูเทียมเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกของเราสามารถได้ยินเสียงแบบคนปกติเลยนะส่วนข่าวดีเนี่ยก็คือประกันของบริษัทพระเอกนั้นจะจ่ายค่ารักษาที่โคตรแพงให้ทั้งหมดเลยครับเรียกได้ว่าบริษัทที่เคอร์ติสทำงานอยู่เนี่ยมันมีสวัสดิการที่โคตรดีมากๆเลยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนางเอกครับต้องการที่จะย้ายบ้านไปอยู่ที่ริมชายหาดส่วนสาเหตุที่อยากจะย้ายบ้านเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบ้านที่อยู่ในตอนนี้ครับมันเป็นบ้านติดถนนและลูกสาวเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะอาจจะเดินข้ามถนนแล้วก็ไปโดนรถชนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านริมชายหาดครับก็เลยเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่นั่นก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายของเคอร์ติสเนี่ยมันมากขึ้นไปอีกและก่อนนอนคืนนี้ครับพระเอกของเราเนี่ยก็กินยาระงับประสาทไป2เม็ดนะนั่นเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถหลับได้ง่ายขึ้นและไม่ฝันในคืนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนจะดีนะแต่พอพระเอกของเราไปทำงานเนี่ยระหว่างที่เขากำลังทำงานครับเขาก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องดังมากๆแต่ว่าพอถามเพื่อนนะครับว่าได้ยินบ้างไหมเนี่ยเพื่อนมันก็บอกนะครับว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะแล้วก็งงมากๆเลยครับว่าเคอร์ติสเนี่ยมันเป็นอะไรของมันพระเอกที่ได้ยินเสียงโคตรดังเนี่ยก็เลยปวดหัวครับตัดสินใจโดดงานแม่งเลยครับแล้วก็ขับรถไปเยี่ยมแม่ของตัวเองแล้วพอพระเอกของเราได้เจอกับแม่ครับพระเอกเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเขาเนี่ยฝันแปลกๆติดต่อกันมาหลายคืนแล้วแม่เคยเป็นแบบนี้บ้างไหมแต่ว่าแม่ของพระเอกเนี่ยเธอก็ได้บอกนะครับว่าอาการของเธอมันเป็นอีกแบบหนึ่งแม่เนี่ยมักจะรู้สึกเหมือนว่ามีคนแอบจ้องมองอยู่ตลอดเวลามากกว่าหลังจากที่คุยกับแม่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนะครับเคอร์ติสก็เลยขับรถกลับบ้านและระหว่างที่กำลังเติมน้ำมันอยู่เนี่ยเขาก็เลยโทรไปบอกหมอนะครับว่าเขานั้นจะไม่ไปพบกับจิตแพทย์ที่โคลัมบัสก็เพราะว่ามันไกลมากเกินไปนะผมไม่พร้อมเดินทางหรอกและคุณหมอเนี่ยก็เลยแนะนำให้พระเอกของเรานั้นเดินทางไปพบกับนักบำบัดแทนพระเอกเนี่ยก็ทำแบบทดสอบทางจิตวิทยานะครับและผลลัพธ์เนี่ยเขาอยู่ในเกณฑ์ที่มีอาการป่วยทางจิตอ่อนๆพระเอกเนี่ยเขาก็กังวลมากๆนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีอาการป่วยเหมือนกับแม่ของตัวเองนะเพราะว่าถึงจะไปบำบัดเนี่ยอาการของเขามันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยในระหว่างที่กำลังขับรถกลับบ้านตอนกลางคืนเนี่ยเคอร์ติสก็เห็นที่ท้องฟ้ามันมีพายุแล้วก็มีฟ้าผ่าแรงๆมากหลายครั้งเลยนะครับนั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มกังวลแล้วครับว่ามันจะมีพายุเกิดขึ้นเหมือนในฝันจริงๆหรือเปล่าในวันต่อมาเนี่ยพระเอกก็เลยตัดสินใจที่จะกู้เงินธนาคารเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อมาอัปเกรดแล้วก็ต่อเติมหลุมหลบภัยให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและมันก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้พระเอกเนี่ยก็เลยไปขอร้องเพื่อนของเขานะครับว่าให้ช่วยเอารถขุดดินแล้วก็อุปกรณ์ของบริษัทเนี่ยมาขุดหลุมหลบภัยที่บ้านของฉันให้หน่อยทางด้านเพื่อนพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพระเอกนะฮะและเมื่อมาถึงที่บ้านพระเอกเนี่ยก็เริ่มทำการขุดเจาะพื้นดินแล้วก็ติดตั้งหลุมหลบภัยแต่ว่าซามนธาเนี่ยก็ได้เดินมาเห็นแล้วนะครับว่าพระเอกของเรานั้นกำลังทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้ปรึกษาเธอก่อนในตอนกลางคืนเนี่ยพระเอกก็ทะเลาะกับซามนธาอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเมียของเขานั้นรู้แล้วนะครับว่าพระเอกเนี่ยกู้เงินธนาคารมาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้แต่กลับถลุงเงินไปกับหลุมหลบภัยบ้าๆนั่นน่ะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะโกรธพระเอกมากไปกว่านี้ครับเคอร์ติสเลยตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้เธอฟังทั้งเรื่องความฝันแปลกๆของเขาอาการนอนไม่หลับรวมถึงอาการทางจิตที่พระเอกนั้นกำลังป่วยอยู่พระเอกก็ได้บอกนะครับว่าเขาสร้างหลุมหลบภัยก็เพราะว่าเขาอยากจะปกป้องเมียและก็ลูกของเขาเนี่ยจากภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ความฝันเถอะมันเป็นความรู้สึกและในคืนนี้เคอร์ติสก็ฝันอีกแล้วนะครับเขาฝันเห็นว่าบ้านของเขาเนี่ยกำลังฝนตกหนักและซามนธานั้นก็ตัวเปียกไปทั้งตัวแล้วกับว่าเธอนั้นไปจมน้ำมาพอพระเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็เครียดมากๆเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นพระเอกของเรานั้นถูกหัวหน้าที่ทำงานนั้นจับได้แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยแอบขโมยรถขุดดินแล้วก็อุปกรณ์ของบริษัทมาใช้โดยพลการมันเป็นการผิดกฎอย่างร้ายแรงนะครับนั่นจึงทำให้พระเอกของเรานั้นถูกไล่ออกจากงานรวมถึงเพื่อนของพระเอกนั้นก็จะถูกพักงาน2 สัปดาห์ด้วยเช่นกันจากนั้นพระเอกก็เดินกลับเข้ามาในบ้านแล้วก็เล่าให้เมียของเขาฟังนะครับว่าเขาเนี่ยโดนไล่ออกจากงานแล้วและนั่นก็แปลว่าพระเอกเนี่ยจะไม่มีประกันของบริษัทอีกต่อไปลูกสาวของพระเอกที่กำลังจะได้ผ่าตัดใส่หูเทียมเนี่ยก็จะถูกยกเลิกด้วยและเงินที่พระเอกมีทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยมันก็ไปลงทุนกับหลุมหลบภัยแล้วก็ซื้อหน้ากากกันแก๊สพิษที่ราคาโคตรแพงพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่มีเวลามามัวเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาจึงมุ่งมั่นที่จะต่อเติมหลุมหลบภัยให้มันสำเร็จซามนธาก็โกรธพระเอกนั่นแหละครับแต่ว่าเธอนั้นก็รักเขามากเช่นกันนะเธอก็พยายามจะเข้าใจพระเอกแล้วก็หาทางแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปด้วยกันในคืนนี้เนี่ยครอบครัวของเคอร์ติสก็ต้องมาร่วมงานอาหารค่ำของบริษัทนะครับในตอนแรกเคอร์ติสเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะมาหรอกนะแต่ว่าเมียของเขาเนี่ยก็ขอร้องนะครับก็เลยทำให้เคอร์ติสยอมมาเมื่อมาถึงที่งานเนี่ยก็ยังไม่ทันจะได้แดกสักคำเลยนะครับเพื่อนพระเอกเนี่ยมันก็เข้ามาหาเรื่องทันทีนั่นก็เพราะว่าเคอร์ติสเนี่ยเป็น
เป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนของเขาเนี่ยโดนพักงานนาน2 สัปดาห์และไอ้เพื่อนพระเอกเนี่ยมันก็เอาเรื่องของพระเอกครับไปเมาให้กับเพื่อนบ้านฟังหมดเลยนะว่าไอ้เคอร์ติสเนี่ยมันเอาเงินไปลงทุนกับหลุมหลบภัยบ้าๆบอๆเพราะว่าคิดว่าจะมีพายุเข้านั่นก็เลยทำให้เพื่อนบ้านทุกคนเนี่ยมันมองว่าเคอร์ติสเนี่ยมันบ้าหรือเปล่าวะ นี่นะผมบ้าอย่างนั้นใช่ไหม เคอร์ติสก็ได้บอกกับเพื่อนบ้านทุกคนนะครับว่าเชิญพวกนายในหลับฝันหวานกันให้สบายเถอะเพราะถ้าเกิดว่าพายุมันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็พวกนายไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่พร้อมจะรับมือกับมันพอถึงตอนนั้นแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้ฝันหวานกันต่อเลยวันต่อมาครับลูกสาวพระเอกเนี่ยน้องก็ดันเดินไปยืนตรงกลางถนนซะอย่างนั้นพระเอกเนี่ยก็เลยต้องรีบสับตีนแตกไปอุ้มลูกจากนั้นก็มีฝูงนกเนี่ยบินโฉบใส่พระเอกนะครับแต่ว่าไม่นานนักไอ้นกพวกนั้นเนี่ยมันก็ตกลงมาตายทีละตัวและสัญญาณเตือนภัยพิบัตินั้นก็ดังขึ้นไปทั่วทั้งเมืองในเวลากลางคืนพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็เลยรีบวิ่งลงไปหลบในหลุมหลบภัยที่พระเอกนั้นทำเอาไว้พระเอกนั้นก็จุดตะเกียงแล้วก็ปิดล็อกประตูอย่างแน่นหนาเสียงภายนอกนั้นราวกับว่ามีพายุฝนกำลังโหมกระหน่ำอยู่ด้านบนนะครับแล้วเขานั้นก็ได้เอาหน้ากากกันแก๊สพิษสวมให้กับลูกสาวแล้วก็เมียนะครับพร้อมกับถังออกซิเจนและก็ทำภาษามือบอกกับลูกสาวว่าพ่อรักลูกนะไม่ต้องกลัวนะลูกกลางดึกเนี่ยก็มีเสียงฟ้าผ่าและฟ้าร้องดังอยู่ตลอดเวลานะครับพระเอกที่เหนื่อยมากๆเนี่ยเขาก็เลยงีบหลับไปก่อนเมื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยเมียและลูกของเขาครับก็กำลังนั่งรอพระเอกตื่นอยู่ซัมมันธาก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าให้เขาเนี่ยถอดหน้ากากออกซะเถอะพายุข้างนอกเนี่ยมันสงบแล้วตอนแรกพระเอกของเราเนี่ยมันก็เป็นกังวลมากเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยอมถอดออกนางเอกก็ได้สั่งให้เขาเนี่ยนำกุญแจไปเปิดประตูพายุเนี่ยมันหยุดแล้วก่อนที่จะเปิดประตูเคอร์ติสก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยยังได้ยินเสียงพายุอยู่ข้างนอกอยู่เลยซัมมันธาก็ได้บอกว่าที่รักฉันไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลยพายุเนี่ยมันสงบไปตั้งนานแล้วได้โปรดเถอะเปิดประตูทีหลังจากที่เคอร์ติสตัดสินใจอยู่นานนั้นเขาก็ยอมเปิดประตูจนได้ครับและหนังเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นว่าท้องฟ้านั้นสดใสแล้วและก็ไม่มีพายุลูกใหญ่อะไรทั้งนั้นพายุในเมื่อคืนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะครับมันทำให้แค่ต้นไม้เนี่ยล้มนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองและมันก็ทำให้เคอร์ติสเนี่ยมั่นใจแล้วครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาฝันหรือว่าที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่อาการทางจิตของเขาเท่านั้นและเวลาก็ผ่านไปได้ไม่นานนักเคอร์ติสและซัมมันธาเนี่ยก็เลยเดินทางไปปรึกษาจิตแพทย์ถึงอาการของเขานะครับจิตแพทย์ก็แนะนำพระเอกว่าให้เขาเนี่ยออกห่างจากหลุมหลบภัยไปก่อนถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังยึดติดอยู่กับหลุมหลบภัยเนี่ยจะทำให้เขาไม่สามารถหายจากอาการทางจิตได้นะครับจิตแพทย์ก็เลยแนะนำว่าให้พระเอกเนี่ยไปเที่ยวพักร้อนแล้วก็ผ่อนคลายสักหน่อยนะหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาก็ค่อยทำการรักษาอาการทางจิตต่อก็ได้ครอบครัวพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะครับก็เลยตัดสินใจเดินทางมาพักร้อนที่บ้านพักริมชายหาดอย่างที่คุณหมอเนี่ยเขาได้แนะนำมาในตอนนี้เนี่ยพระเอกก็กำลังเล่นกอล์ฟประสาททรายกับลูกสาวอย่างสนุกสนานแต่ทว่าลูกสาวของเขาเนี่ยก็มองไปที่กลางทะเลและก็ทำภาษามือนะครับมันเป็นคำว่าพายุทั้งพระเอกและซัมมันธาเนี่ยก็หันไปมองที่กลางทะเลนะครับภาพที่พวกเขาเห็นเนี่ยมันก็คือพายุลูกใหญ่อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในตอนนี้เนี่ยมันได้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝนก็ตกลงมานะครับซึ่งน้ำฝนที่หยดใส่มือซัมมันธาเนี่ยมันก็มีสีส้มเหมือนกับในฝันของพระเอกเป๊ะๆเลยนะครับและหนังเนี่ยก็ได้เฉลยนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกนั้นฝันครับมันคือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจริงๆนะครับเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยเขามีความสามารถในการเห็นอนาคตซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกมันก็อาจจะฝันอยู่ก็ได้นะแต่หนังเนี่ยก็ได้เฉลยตอนที่ลูกสาวนั้นใช้ภาษามือคำว่าพายุไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าทุกคนจำตอนต้นเรื่องได้นะคือนางเอกเนี่ยเดินไปสอนภาษามือกับลูกสาวนะครับซึ่งมันคือคำว่าพายุและตอนที่สอนภาษามือเนี่ยเคอร์ติสก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับนั่นก็แปลว่าเคอร์ติสเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าลูกสาวของเขาเนี่ยสามารถพูดคำนี้ได้นั่นก็เท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องจริงทั้งหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าครอบครัวพระเอกจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีหลุมหลบภัยแล้วนะและหนังเนี่ยก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปที่ 7.4 คะแนนและในเว็บมะเขือเน่าของเราเนี่ยก็ได้คะแนนไปทั้งสิ้น 92% นะครับแล้วก็คะแนนจากทางบ้านอีก 81% ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์บอกด้วยนะครับว่าดูจบแล้วจ้านะสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยเวอร์ชันเต็มๆก็บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างสนุกมากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบแนวนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันน่าจะง่วงครับก่อนจะจากกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับกลับไปดูคลิปเก่าๆของช่องเราด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องให้เลือกสรรเลยนะสำหรับวันนี้ก็